ภาษาไทยว่าเครื่องกรีดนะฟิงฟิงไม่แนะนำวันนี้นะคะมินจะมาพูดถึง10สิ่งควรรู้ก่อนไปอินเดียค่ะถ้าใครได้ตามคลิปมินมานะคะช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ามินเดินทางไปเที่ยวอินเดียคนเดียวจริงๆแล้วมันก็มีความเป็นห่วงเข้ามาเยอะนะว่าเป็นผู้หญิงไปเที่ยวอินเดียคนเดียวไม่กลัวถูกข่มขืนหรอก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอินเดียเป็นที่ที่โด่งดังเรื่องแบบนี้วันนี้มินก็เลยจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังทั้งเหตุผลที่ไปแล้วถ้าเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำตัวอย่างไรทุกคนจะบอกว่าอย่าไปไม่เอาอันตรายไม่ปกติเธอทำแบบนั้นไม่ได้ทำไมไม่ถึงไปเพราะมินอยากให้รู้สึกว่าการที่ผู้หญิงเดินทางคนเดียวอ่ะมันเป็นเรื่องปกติแต่ตอนนี้การที่เป็นผู้หญิงเดินทางคนเดียวมันไม่ได้ปกติเนาะกลายเป็นว่าอินเดียผู้หญิงถูกข่มขืนหรือการเดินทางที่ต่างๆสำหรับผู้หญิงมันอันตราย2 สิ่งนี้กลับเป็นสิ่งปกติความปกติมันคือเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับสิ่งที่คนทำบ่อยๆซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอย่างบ้านเราสมัยก่อนผู้หญิงไม่ต้องไปเรียนหนังสือผู้หญิงต้องอยู่บ้านต้องเลี้ยงลูกแต่ดูตอนนี้สิตอนนี้ผู้หญิงทำงานผู้หญิงเก่งนี่คือแบบความปกติไปแล้วอะเราไม่ควรจะปล่อยให้สิ่งที่เราไม่ยอมรับนะมากดทับเราแล้วทำให้เราไม่กล้าออกไปสร้างความปกติแบบที่เราอยากให้มันเป็นนะคะอินไหมคะ ที่อินเดียมันมีเรื่องการข่มขืนอะไรซึ่งมินไม่ปฏิเสธนะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆล่ะแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราไปด้วยความเข้าใจสังคมความเป็นไปของเขาดังนั้นนะคะมินก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึง10สิ่งควรรู้ก่อนการเดินทางไปอินเดียเพื่อทำให้การเดินทางของเราสนุกแล้วก็ปลอดภัยนะคะอันดับที่ 1 ไปอินเดียคนเดียวไม่มีเหงาแน่นอนอินเดียเป็นประเทศที่คนอยู่เยอะมากเสียงแต่อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติแปลว่าไกด์เรา and all the best เรายอมรับไว้เลยว่าดังคนเยอะวุ่นวายแน่นอนข้อ 2เวลาวินมินไปเช็คในกล้องนะคะก็จะเห็นว่าคนอินเดียเขาชอบกล้องอันนี้นะชื่อว่าเคสนะคะได้ยินนะคะเดี๋ยวได้นะใช่เขามีวัฒนธรรมการจ้องอยู่สิ่งที่เราต้องทำโดยเฉพาะผู้หญิงนะก็คือการตีมือคือรู้สึกว่าฝั่งอินเดียกับฝั่งปากีสถานต่างกันมากฝั่งปากีสถานจะแบบเงียบๆหน่อยแล้วก็ดูแบบเราอย่าไปจ้องตาเขากลับเพราะการที่เราจ้องกลับมันเหมือนการเชื้อเชิญอย่างหนึ่งแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไปคุยกับเขาไม่ได้นะ I go straight yes you go right under the bridge จริงๆคนอินเดียเป็นคนน่ารักและเขาอยากเข้ามาคุยกับเราแต่สิ่งที่เราต้องมีเลยอันนี้สำคัญมากฟังนะคะสำหรับผู้หญิงที่จะไปอินเดียคนเดียวเราต้องมีความมั่นใจที่คนจะรับรู้ได้ไม่ใช่เดินแล้วรู้สึกแบบอ่อนแอกลัวถ้าเรายังไม่รู้สึกมิ้นยังไม่แนะนำให้ไปอินเดียเพราะว่าอินเดียไม่ใช่ที่สำหรับมือใหม่มิ้นไปมาแล้ว3 ครั้งอะครั้งนี้เป็นครั้งที่4ที่มิ้นตัดสินใจไปคนเดียวเพราะมิ้นรู้สึกว่าฉันพร้อมแล้วถ้ายังไม่พร้อมไม่แนะนำข้อที่ 3ค่ะการมาอินเดียเราจะต้องปฏิเสธให้เด็ดขาดคนอินเดียจะเป็นคนที่แบบยุ่งกับเรามากเขาจะยูเราก็ไปยืมฟรามหน้าแท็กซี่ตึกคือมันเป็นเรื่องปกติมากถ้าเราไม่เอาเราก็หันไปว่า no no auto rickshaw แล้วเราก็เดินไปเลยไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงอะไรทั้งสิ้นถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัย no พี่อย่าง no I have a tuk-tuk registered vehicle of railway การปฏิเสธไม่ใช่การเสียมารยาทมาถึงข้อที่4นะคะคืออุปกรณ์ที่มินพกไปอินเดียและคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะนี่นะคะเขาเรียกว่า personal alarm นะคะไม่เรียกเป็นภาษาไทยว่าเครื่องกรีดนะพอเรากระตุกปุ๊บมันจะมีเสียงดังอุดหูนะคะลองดูนะคะมิ้นท์น่ะไม่แนะนำให้สู้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราสู้ไม่ได้ดังนั้นตัวนี้จะเป็นเครื่องที่แบบเรียกให้คนมาช่วยและทำให้คนใจร้ายเนี่ยเขาตกใจแล้วเขาหนีเราไปอันนี้สำหรับพวกของมีค่านะใส่เงินไว้พวกแบงก์ใหญ่ๆแล้วก็บัตรเครดิตอันนี้เป็นของผู้หญิงนะจะเก็บไว้ตรงนี้นี่ก็คืออย่างนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปในบาร์เราเนาะติดแป๊กแล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละมันก็จะอยู่ตรงนี้ของมินแล้วนะฟิงนี่ค่ะ
ที่ไปนะคะผมเยอะมากผ้าเช็ดตัวที่เขาเอามาให้เราเนี่ยเปียกอย่างเปียกเขาก็แบบ no not wet การเปียกมันเป็นความจริงที่เถียงกันไม่ได้ความจริงของเขากับความจริงของเราไม่เหมือนกันเลยเราก็เลยแก้ปัญหาเตียงสกปรกผ้าเช็ดตัวสกปรกด้วยการพกไปเองอันนี้เขาเรียกว่าเป็น sleep liner นะมันเหมือนถุงนอนบางๆแล้วพกติดตัวได้เส้นผมของแขกที่เข้ามาพักคนที่ไม่สามารถจะมาโดนตัวเราได้ผ้าเช็ดตัวค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นผ้าเช็ดตัวแบบที่มันแห้งง่ายเพื่อหลีกเลี่ยงผ้าเช็ดตัวเปียกที่เขาเถียงว่าไม่เปียกของอินเดียข้อที่5ค่ะคนอินเดียกลิ่นแรงจริงไหมแล้วแต่แขวงมิ้นเคยไปทางตะวันออกเฉียงเหนือพวกกัวฮาตีกาลกัตตาขึ้นเครื่องอะไรปกติแต่รอบนี้บินมาเดลี มันก็มีนิดหน่อยคือมันว่าเหมือนแบบเหงื่อมันเยอะเพราะอินเดียมันก็เป็นประเทศที่ร้อนเขากินอาหารที่เป็นเครื่องเทศเยอะมันก็เลยออกมาทางเหงื่อมันเป็นกลิ่นเครื่องเทศแหละคือเอางี้เราแก้ที่เขาไม่ได้เพราะเรามีปัญหาเองเราไปบ้านเขาวิธีง่ายคือเราก็พกผ้าปิดปากไปค่ะกันฝุ่นในด้วยเพราะอินเดียฝุ่นเยอะมากๆนะแล้วก็พกยาดมไปแล้วก็หยอดตรงผ้าปิดปากตัดเลยทุกอย่างจบค่าที่6ค่ะคนอินเดียชอบถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองถ่ายรูปกับเราไปถึงเนี่ยเราบอกเลยว่าพร้อมเป็น celebrity นะคะเราทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เขาจะมาสะกิดขอถ่ายรูปมาฟังพี่ถ่ายรูปฟังพี่ถ่ายจะแบบข้อ7นะคะอยากให้ลองอาหารอินเดียเราไปอินเดียเราไม่กินอาหารเขาเนี่ยถือว่าไปไม่ถึงสตรีทฟู้ดนี่เยอะมากมีเสน่ห์มากโอ้ยดีมากแล้วมินท์ไม่เคยท้องเสียอะไรไปอินเดียเทคนิคง่ายๆก็คือให้ดูอาหารที่เขาทำสูตรใหม่ๆไอ้เรื่องอาหารข้างทางบางทีมันดูสกปรกแต่ถ้าเขาทำตรงนั้นน่ะมันโอเคโอ้ยเป็นไงนะโอ้โหแบบนิ่มมากๆว้าวควรกินต้องมาแล้วก็ที่ต้องหลีกเลี่ยงคือพวกน้ำแข็งสิ่งที่มันเป็นน้ำเย็นที่ต้องผสมน้ำเย็นของเขาอันเนี้ยหลีกเลี่ยงนี่อาจจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของมิ้นก็ได้กินแล้วอาจจะแบบท้องเสียเลยข้อที่8ไปอินเดียแล้วโดนโกงคงเป็นหลักแหละคือตุ๊กอะไรเงี้ยจริงไปอินเดียต้องใช้ตุ๊กแล้วนะมิ้นใช้โอล่ากับอูเบอร์เราเป็นนักท่องเที่ยวไอ้ที่เราหวังมันจะได้ราคาเดียวกับเขามันเป็นไปไม่ได้หรอกดูฝรั่งมาบ้านเราดิถูกไหมคะ 3 chapati 10 rupees. One chapati 10 rupee. 3 chapati 10 rupee. How come? นี่ถ้าเราไปประเทศที่มันกำลังพัฒนาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็มีเศรษฐกิจครัวเรือนการที่เราได้ไปเดินทางมันคือเอกสิทธิ์สูงสุดเลยนะที่เราได้มีเงินมีเวลาได้มีโอกาสที่เราได้เดินทางมันเป็นของฟุ่มเฟือยเนาะเราไปถึงเราจะไปเที่ยวกับเขาบางทีเขาโกงเรา20-30 บาทเองเราต่อแทบตายเราเหมือนเราลืมตัวแต่พอเราไปต่อมากๆกันว่าข้าวเขาก็ไม่ได้กินอารมณ์เราก็ไม่ดีไปเดินทางเราไปสนุกเราไม่ได้ไปแบบเข็นเคี้ยวฟันต่อสู้กับใครThis is Sparta ถ้าเราควรแต่แบบแล้วเราจะสนุกได้ยังไงไปสนุกนะโอเคข้อที่9ค่ะมีอยากให้ลองนั่งรถไฟถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะลองแบบมันๆหน่อยเราก็นั่งรถไฟแบบสลีปเปอร์ที่ใส่น้ำที่แขวนเตียงมีคุณแม่1 คนมีอันนี้ห้องน้ำเหม็นมากๆนะคะ ถ้าเราอยากรู้สึกมันขึ้นไปอีกก็ไปนั่ง general แต่ว่ามินยังไม่เคยนั่งเพราะฉันมินแนะนำอะไรไม่ได้ do it at your own risk แต่ที่ต้องระวังไว้คือว่าไฟเขาไม่ตรงเวลามากแล้วก็ระบบจะเหมือนดีแต่งงก็จะมีแอปรถไฟขึ้นมาแหละใช้ easy go ก็ค่อนข้างเป๊ะในการที่จะบอกว่ารถไฟเราเลทกี่นาทีแล้วว่ามันเป็นวิธีการเดินทางที่สนุกแล้วเราก็ได้เห็นแบบ2 ข้างทางมาถึงข้อสุดท้ายนะคะข้อที่ต่อให้เราวางแผนดีแค่ไหนนะแต่การเดินทางเสน่ห์ที่สำคัญของมันก็คือการที่มันจะผิดแผนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศมันอย่างอินเดียมันก็มีสิ่งที่คนมองในด้านลบอยู่เยอะบางทีเราไปด้วยทัศนคติที่เราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะต้องไม่ชอบก็อยากจะให้เอาวันนั้นวางไว้ที่บ้านก่อน
การที่เราเดินทางอ่ะมันคือการที่เราออกจากบ้านเราเพื่อจะไปเข้าบ้านของอีกคนนึงเนาะเราไปบ้านเขาแล้วก็ทำตัวเป็นแขกที่น่ารักตั้งใจไปเรียนรู้ไปเห็นวัฒนธรรมของเขาเราก็เปิดใจยอมรับมากๆแต่ในขณะเดียวกันก็ขอให้มีความระมัดระวังใช้สติให้เยอะๆอีกเช่นกันทำได้แบบนี้นะคะการเดินทางไปเที่ยวที่อินเดียโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อินเดียนะก็จะสนุกมากๆแล้วก็ทุกคนก็อาจจะตกหลุมรักอินเดียเหมือนที่วันนี้มินตกหลุมรักอินเดียไปแล้วเรียบร้อยค่ะก็เท่านี้แหละค่ะกับ10 ข้อที่ควรรู้ก่อนไปอินเดียไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะบ๊ายบาย